ค่ะบริษัทเงินติดล้อค่ะเชื่อว่าทุกชีวิตหมุนต่อได้นะคะใครสนใจติดต่อได้เลยแล้วก็บริษัทจิตเศรษฐีอะไหล่ยนต์ค่ะจำหน่ายรถที่สามยี่ห้อเดสเบนนะคะรุ่นโคเอสห้าเจ็ดค่ะสามารถไปดูตัวอย่างรถได้นะคะวันนี้ก็ทำตัวให้ทุกท่านด้วย แล้วก็รวมถึงบริษัทเอ็มเอสออโต้ประเทศไทยจำกัดค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยังไงเดี๋ยวขอส่งต่อให้กับทีมงานคุณวูดดี้เลยนะคะรู้สึกว่ายศคันแรกจะเข้ามาเริ่มประกวดกันแล้วถ้าผู้ที่สนใจก็เข้ามาร่วมดูผลการประกวดได้เลยค่ะขอบคุณค่ะดีนะครับเดี๋ยวเจอข้าวเป็นแรกครับเข้ากันเลยตรงนี้ครับวัดฝั่งไหนเอ่ยวัดไหนรถนะโอเคที่เหลือไปเลยครับผมให้เราดีครับนะครับจบจากคันนี้นะครับต้นต่อไปจะเป็นเซ็ตบางหุ่ยขันต่อไปนะครับสุริยะฉายเตรียมรถเลยนะครับผมมั่นใจตรงไหนวางตรงนั้นเลยนะครับจบจากคันนี้นะครับทีมงานขอสุริยะฉายนะครับโดยมิกซ์ซาวด์มันโป่งนะครับเตรียมรถได้เลยนะครับวันนี้ใครชนะได้ที่หนึ่งเดี๋ยวจะมอบรางวัลพิเศษให้เลยเป็นเวทีครับผมเวทีในงานครับยกกลับบ้านไปเลยแล้วนัดที่สองเอาเสาไฟไปเลยครับผมที่ถามคุณเลยชิงช้าหมุนที่สี่เอาสะพานไปครับผมของรางวัลเรายิ่งใหญ่แน่นอนไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผู้ก็ไม่มีนะมาให้ผู้นะครับจบจากคันนี้นะครับทีมงานขอสุริยะฉายนะครับโดยพิกซาวพัดโป่งนะครับเตรียมรถได้เลยนะครับผมฮัลโหลยังไงขอความกรุณานะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับออกจากเส้นรั้วนะครับเข้าเฉพาะครับผมและทีมครับผมเซอร์วิสเท่านั้นนะครับมั่นใจตรงไหนวางตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคันแรกโอ้โหยอดไม่เน้นเสียงไม่เน้นสียอดยังไงขอความกรุณานะครับผมมาช่องกั้นรั้วนะครับเข้าเฉพาะแค่ทีมเซอร์วิสนะครับครับทำไมผมไม่พูด2 ตัวไม่ได้เหรอป๋าได้ไงตัวพูด3 ตัวเลยเอาไปอีกทีครับไอสัตว์ไม่ร่วมช่วยผู้ใหญ่ด้วยตั้งเซ็นเซอร์เสร็จรับถ้วยนะครับผมมันจะดับใครวะเห็นไหมครับด้านในเห็นไหมครับเห็นจอไหมครับด้านในนะครับมองจอด้วยนะครับเห็นไหมโอเคโอ้นี่ช่างจูนดีนะช่างจูนมือจูนแล้วช่างจูนไอ้เหี้ยไม่ได้จูนโวลุ่มอย่างเดียวนะเว้ยจูนหัวนมก็จูนอาจารย์จูนโชว์นิ้วกลางกันรู้เรื่องดิเขาเรียกของกูแรงได้หรอเอามา3,000ไอ้เหี้ยนี่มันหัวหมอจะไปคุยกับมันแต่มันก็หลอกขายยางดำไปดู150 บาทอยู่ท้ายรถดาวจ่ายตังค์ที่โกนไม่มีพร้อมแล้วบอกนะครับสัญญาณนะครับให้สัญญาณอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมอถูกต้องครับแล้วก็แต่นะครับแต่ปิ้นนะครับแต่ปิ้นแต่พุ่นไม่เอานะเอาปิ้นยังไงครับพี่อาร์ตไปดูชายทันหน่อยครับผมเข้าหน้าเวทีก่อนอยู่ไหนอ่ะไอ้ทันกันเข้ามาหน้าเวทีก่อนหน้าเวทีลงหน้าเวทีใช่ไหมแล้วมันค่อยจบหน้าเวทีก่อนโอเคครับบ้าเลยเดี๋ยวเรามาดูสกอร์คันแรกกันครับผมในรุ่นของ12 นิ้ว 4 ดอกในรถครับกับทีมงานรุ่งอรุณพึ่งสงวนครับสารเดินหน้าเข้าเวทีเลยเดินหน้าเข้าเวทีติดเวทีไปก่อนแล้วตัวเข้าเวทีเราติดเวทีไปก่อนจบจากการนี้นะครับ
ครับสุริยันขายเตรียมรถได้เลยครับผมยังไงด้านซ้ายมือครับผมถ้าไม่ใช่ทีมเซอร์วิสนะครับขอความกรุณาออกรถด้วยนะครับขอบคุณนะครับ